ชุดท่าอาจารย์ทำการปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่463เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุงปลายทางสถานีเสด็จโกลกที่จะเที่ยวเดินชายชลาทางที่1ออกจากสถานีชุดท่าอาจารย์ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้หมดจากสถานีชุดท่าอาจารย์ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนาม่วงสถานีต่อไปค่ะขอความกรุณาทุกผู้โดยสารอยากขึ้นลงหรือใช้บริเวณบันไดเป็นผู้โดยสารในขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนพลาดพลั้งขณะได้รับอันตรายจากผู้โดยสารค่ะขอบคุณค่ะ